วัสดีค่ะวันนี้คุณอยู่กับแอนทองผสมและรายการแพรวทอล์กทีวีพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ empowering conversation ค่ะอยู่กับคู่จิ้นที่ฮอตอีกคู่หนึ่งของประเทศไทยนะคะขอต้อนรับน้องหยินอานันต์และน้องวอวรรณรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชอบการแต่งกายมากเลยอ่ะอันนี้แต่งเองหรือว่ามีสไตลิสต์แต่งให้คะสไตลิสต์เลยครับ จริงเหรอ และอันนี้คือเป็นตัวของตัวเองไหมเนี่ย เป็นแบบที่ตัวเองแต่งอย่างนี้ป่ะในชีวิตจริง เรียกว่าเป็นเทสที่จ้างครับ เทสที่ ไม่ จ้า ใช่ งเหรอ เทสที่สร้างครับ อ๋อ เทสที่จ้างมายังไงก็ประมาณนี้ครับ อ๋อ ตามธีม แต่มันน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมาก ชื่นช ขอบคุณมากครับ ทั้งคู่ทำงานกันมานานแล้วเนอะ6 ปีใช่ไหมคะ ตั้งแต่ ใช่ครับ ซีรีส์ที่เล่นด้วยกันเรื่องแรก จนถึงผลงานล่าสุดตอนนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตดอกนีออนรอรัก ใช่ ทำไมถึงเป็นชื่อดอกนีออนรอรักคะ ก็ธีมคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะเป็นธีมลูกทุ่งครับ อ่า ก็เลยจะได้ชื่อแบบดอกนีออนอะไรเงี้ยที่คือเป็นธีมแบบชื่อแบบคนต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในเมืองกรุงก็เลยแบบว่าให้คำว่าดอกไม้อะไรเป็นดอกนีออนเป็นดอกแสงไฟแทนอะ อ๋อ ไรเงี้ยครับ โอเค ใช่ แล้วตอนนี้ทั้งคู่เป็นยังไงคะ ได้มีการซัพพอร์ตในการทำงานซึ่งกันและกันยังไงบ้างคะ พอมาถึงผลงานล่าสุดที่เป็นคอนเสิร์ต ผมว่าเราก็ซัพพอร์ตกันตลอดอยู่แล้วครับ ค่ะ แบบเพราะว่าส่วนมากงานที่เราทำเราก็ทำด้วยกันซะส่วนมาก ค่ะ ก็คือเราก็จะมีด้านที่ถนัดกันคนละแบบแหละแล้วเราก็จะรู้กันเองโดยเซนส์ผมรู้สึกว่าจะเป็นเซนส์ของคนที่ทำงานร่วมกันนานก็จะรู้กันเพราะฉะนั้นก็ผมว่าซัพพอร์ตกันทุกเรื่องเลยแบบแม้จะเป็นทั้งวงการนอกวงการแบบ ค่ะ งานต่างๆเนี่ยเราคุยกันตลอด ค่ะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็น่าจะเติบโตไปตามช่วงเวลาที่ทำงานมาด้วยกันเลยใช่ไหมคะ เหมือนรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆไหม โอ้โหรู้จักกันมากขึ้นจนไม่มีอะไรจะรู้จักแล้วมั้งครับ คือ คน ตอน เจอกันหมดแล้ว ใช่เจอกันตลอดแล้วรู้สึกว่า คือตลอดจริงๆครับบางเดือนเนี่ยทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันทุกวันเลย ค่ะ ทุกวันทุกคืนด้วยซ้ำคือเวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดอะไรก็ต้องห้องเดียวกัน ค่ะ จากที่คุยกันแบบตอนแรกไม่คุยกันเลยครับ แล้วก็มาจนคุยกันบ่อยมาก จนไม่มีเรื่องจะคุยอะไรแล้วอะครับ แล้ว จนแบบ แล้วมันสนิทกันมากขึ้นไหมอะคะ มันสนิทกัน ครับ มากขึ้นอยู่แล้วครับผมว่ามันเราจะคิดว่ามันสุดทางเนาะแต่มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย อืม ๆอีกไปเรื่อยๆจนคือล่าสุดนี้เราไปทำงานต่างประเทศกันบ่อย ค่ะ แล้วเราก็เที่ยวต่างประเทศกันด้วย อาศัยแบบได้ไปแล้วทั้งทีอะไรเงี้ย ค่ะ ผมไม่น่าเชื่อเลยเรานอนห้องเดียวกันอะตั้งแต่เราจะมีผู้จัดการไปด้วย เราจะ ค่ะ นัดไปเที่ยวกันสมมุติว่านัดเที่ยงอะไรเงี้ยครับ อ่า แล้วพอเราเจ็ตแลกเราไปอยู่ต่างประเทศเราก็จะตื่นแบบบางที8 โมงตื่นเนี่ย ค่ะ ตั้งแต่ตื่นไม่คุยกันสักคำยัน จริง ออกไป ดิ เที่ยวคือ ไม่มีเรื่องคุยกันแล้ว ก็เหมือนคนในบ้านเดียวกันที่แบบ คือชินกันไปเลยอย่างเงี้ย ใช่ครับแบบตื่นมาต่างคน ผมว่าอาจจะด้วยความที่มันเป็นยุคนี้ด้วย อ่า พอมันกลายว่าคนเราติดสื่อติดโซเชียลมากขึ้นติดมือถือ ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเช็คของตัวเอง เพราะว่ามือถือมันจะคัดสิ่งที่เราชื่นชอบมาอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะอยู่กับมันได้ อ๋อ ก็เลยแบบน้อยมากสนิทกันจนจากวันแรกที่ไม่คุยกันสู่วันที่คุยกันเหมือนเรากลับมาไม่คุย ไม่ กัน คุยกันเหมือนเดิม อีกแล้ว แล้วจริง ๆ เรื่องที่เราคุยกันน่ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไร หมูได้หมดเลยครับ ยกเว้นเรื่องงานเนี่ยเราคุยกันน้อยมาก เหรอคะ เรา ทำไม คุย เรื่องงานถึงคุยกันน้อยมาก คือก็จะมาคุยกันแบบประมาณเนี้ยครับ ก็ไป แต่ว่ ตามโจทย์ของ ใช่ งาน รู้สึกว่าเรื่องที่กิจวัตรที่ทำด้วยกันมัน ค่ะ เยอะกว่า อ๋อ อย่างเช่นเรื่องบอลเรื่องลงทุนเรื่องชีวิตอะไรต่างๆนะครั อ๋อก็จะแลกเปลี่ยนกัน รื่องหมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุย ไม่มีความลับต่อกันแล้ว มีไม่มีความลับต่อกันไหมอาจจะมี ความเป็นส่วนตัวอาจจะเชื่อว่าต้องมีแหละทุกคน ค่ะ ต้องมีอะไรที่แบบ อย่า ว่า งเช่นพาสเวิร์ดธนาคารอะไรเงี้ย อาจ ผ จะ มว่า เรื่ จะ อง ถือว่าความลับหน่อย Password อันนี้เราก็ไม่บอกนะ ประมาณนั้นครับ แล้วจริง ๆ แล้วทำงานกันมา 6 ปีแล้วอะค่ะตอนนั้นน่ะหยินน่าจะอายุ 20 กว่าเนอะพอตอนเริ่ม ใช่ครับ ใช่ไหม ต้นๆเลย พอ 6 ปีตอนนี้ก็ 26 แล้วใช่ไหมคะ เข้า 27 ครับ ใช่ 27 26 ครั ใช่ บ คือพอหลังจากที่เราทำงานมา 6 ปีอะเราได้เรียนรู้อะไรจากวงการนี้ไหมหรืออะไรที่มันทำให้เราเติบโตขึ้นบ้างอะพี่ว่าสำหรับหยินน่าจะเห็นชัดสุดปะ ผมว่าเราเรียนรู้ทุกวันอยู่แล้วที่เรา
อายุเยอะขึ้นแล้วกันหนึ่ง ค่ะ วันก็นับผมรู้สึกว่าเราก็ได้ประสบการณ์ต่างๆอยู่แล้วครับ ก็ฟิลเตอร์แหละหลายๆอย่างครับผมถ้าส่วนตัวผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบมีแผนอยู่แล้ว อ่า เรารู้สึกว่าเราทำงานเพื่ออะไรเราอยากจะเดินขึ้นไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มันชัดอยู่แล้วเราก็เก็บประสบการณ์ระหว่างทำงานมาตลอดครับผมไม่ได้มานั่งแบบวันนี้เราเรียนอะไรวะหรือ เหมือนงานมันทำให้เรามีความคิดที่โตขึ้นเรื่อยๆไหม ด้วยครับ ด้วยใช่ไหม ด้วย อืม ผมว่าก็มีหลายอย่างที่ทำให้เราได้คิดเยอะขึ้นครับคือผมว่ามาจากคนธรรมดาความคิดที่แบบว่าหนึ่งคือเราคิดไม่เบียดเบียนคน อ่า แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเราไม่เบียดเบียนคนแล้วคนอื่นจะมาเดือดร้อนอะไร ค่ะ ด้วยอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะขอเป็นหัวข้อสมมติสูบบุหรี่แล้วกัน อืม คนทั่วไปทำได้นี่ทำไมดาราดู อืม ทำแล้วอันตรายจังไงครับตอนแรกผมก็คิดว่าแล้วมันผิดตรงไหนแต่คือผมไม่ได้สูบนะ ค่ะ แจ้งก่อนอันนี้เป็นความคิดเฉยๆแต่ว่าพอตอนเนี้ยด้วยประสบการณ์ที่มันมากขึ้นมันไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่ที่ตามเรานี่มีเด็ก อืม ถ้าเกิดเราเป็นไอดอลให้ใครหลายๆคนได้ครับแล้วบางอย่างที่มันไม่ดี แต่ว่าบางเอิญมันก็ถูกกฎหมายค่ะ เราก็ควรที่จะระวัง อืม ไว้อะไรเงี้ยผมว่าก็ประมาณเนี้ยประ มั ส น บ ก็ การณ์ ได้มีการ ที่ เรียนรู้กันบ้างแหละเนาะ ใช่ครับ แล้วสำหรับของวอมีไหมคะ ผมรู้สึกว่าคือโอกาสของงานประเภทเนี้ยมันเหมือนเป็นประตูที่ไม่ได้เปิดแบบบ่อยๆอะครับ โอกาสที่เข้ามามันไม่ได้บ่อย อืม มันไม่ได้เหมือนประตูที่เปิดค้างไว้มันยกตัวอย่างไงมันเหมือนเป็นลิฟต์มากกว่า ค่ะ ประตูลิฟต์ที่มันเปิดแล้ว เดี๋ยวมันก็จะปิดอีกแป๊บหนึ่งถ้าเราไม่พร้อมที่จะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มันเหมือนเป็นโอกาสที่แบบไม่ได้ลอยตรงหน้าแต่อยู่ดีถ้าเกิดในเมื่อมันเปิดแล้วอ่ะเราต้องมีศักยภาพก่อนด้วยซ้ำที่จะไปจับมัน อืม เพราะว่าเวลามันไม่ได้รอเรา มันไม่รอ ให้เรา เรา ไปคว้ามันอะอย่าง ค่ะ เช่นงานที่มันมีเวลาจำกัด ค่ะ งานแสดงที่ต้องทำกับเวลา6 โมงถึง4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ครับ ก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่าไม่มีใครสามารถมารอเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ต้องเตรียมพร้อมมาก่อน ค่ะ งานขึ้นคอนการขึ้นอะไรต่าง อืม ๆ แล้วผมรู้สึกว่า เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้เราตั้งใจจะทำผลงานให้มันดีแค่ไหนอ่ะมันจะไม่ดีเต็มร้อยเลย อย่างเช่น เวลาเราไปทำข้อสอบในตอนเรียนนะครับ มันก็จะมีคะแนนบอก8 เต็ม 10ชัวร์ๆอยู่แล้ว9 เต็ม 10ถ้าเกิดเราตั้งใจอ่านหนังสือหน่อยมันก็อาจจะมี10 เต็ม 10แต่ว่าพอเป็นการทำงานเกี่ยวกับศิลปะการแสดงหรือว่าศิลปะต่างๆ ครับมันเหมือนเราไม่มีทางทำให้มันได้เต็ม อืม แต่เราจะเห็นข้อผิดพลาดแล้ว ค่ะ แล้วในผลงานต่อไปอ่ะมันจะไม่ใช่10 เต็ม 10แล้วมันจะเป็น12แต่เราทำได้10 เต็ม แต่ว่า ขอบเขตมันจะกลายเป็น12 คะแนน แต่ว่าเราจะทำได้เต็มในครั้งก่อน ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่ผิดพลาดดีๆให้เราปรับแก้ไปเรื่อยๆไปเรื่อย ค่ะ ๆเราจะพลาดอยู่เรื่อยๆเลย อืม แต่ถือว่ารักมันไหมพอทำแล้วอะ รักนะครับ รักใช่ไหมคะ เพราะว่า อืม ผมว่าเราค่อนข้างรักในอาชีพมากเลยอ่ะคือผมว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่านักแสดงอ่ะในยุคนี้แล้วกันมันดูไฮบริดมากเลย อืม ในหนึ่งอาชีพเนี้ยดูต้องทำได้หลายอย่างมากเลย เพราะคนอื่นๆเขาก็ทำกัน ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเรานักแสดงปุ๊บโอเคเรารอแค่แสดงนอกนั้นเราไม่ทำละ ค่ะ แล้วคนอื่นล่ะที่เขาแสดงได้ด้วยแล้วเขาร้องเพลงได้ด้วยเขาอะไรเงี้ยเราก็เสียเปรียบกันละลูกค้าเลือกใครล่ะ นั่นหมายความว่าผมว่าในยุคนี้ทุกคนน่ะดูจะต้องไฮบริดมากเลย อืม ทำได้หลายอย่างครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาโฟกัสแค่อาชีพนักแสดงจริงๆผมชอบนะ อืม ผมรู้สึกว่างานทุกงานที่เราทำอ่ะผมตั้งใจให้ความสำคัญมันมากเลยอะแบบเพื่อที่จะผลิตขึ้นมา1 ชิ้นอะไรเงี้ยเราไม่ใช่แสดงแล้วจบไปแล้วรอเรื่องหน้าอะไรเงี้ย แล้ววอล่ะคะ รักครับผมรู้สึกว่าพาร์ทชีวิตในช่วงเนี้ยที่ผมเข้ามาทำงานด้านเนี้ยมันน่าจะสำคัญอันดับต้นๆในชีวิตแล้วอะ อืม ในการใช้ชีวิตในช่วงเนี้ยครับ ค่ะ เหมือนว่างานเนี้ยพาผมไปเจออะไรที่แบบสุดยอดมากหลายๆอย่างเลยที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น ค่ะ ไม่คิดว่าเราจะสร้างความสุขให้คนเป็นพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ยได้คือมีคุณค่ามาก น่าจะเป็นงานเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีประโยชน์ได้ขนาดนี้ อืม เออ
ที่ผ่านมาผมตามหามาตลอดเลยว่า คนเรา จะทำ มีประโยชน์อะไร เกิดมาก็ใช้ชีวิตตาย ใช้อากาศทำให้โลกร้อนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีประโยชน์กับคน กับ ด้วยกัน คนใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าเนี่ยชีวิตในการทำงานตรงเนี้ย รู้สึกว่าโอ้เรามีประโยชน์จังเลยอะเรามีคุณค่ามากๆเลย บางทีเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจริงๆเราอาจจะเป็นแบบน้ำหล่อเลี้ยงในใจให้คนเล็กๆ อยู่นิดนึงก็ยังดีให้กับคนที่เขาดูเราอะเนาะก็ฟังแล้วก็ชื่นใจเลยที่คุณชอบแล้วคุณก็ดูแบบว่าดูแบบหามันเจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของงานทางด้านวงการบันเทิงที่อยากทำต่อของทั้งคู่คืออะไรคะ สำหรับตัวผมอะคืองานด้านแสดงเนี่ยก็จะทำต่อไป ไปเรื่อยๆ แบบไปในถึงแบบไม่ได้อยากฟิกว่าอยากไปเล่นบทนู้นอยากไปเล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนตอนเด็ก ๆ ก็อาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบทที่เป็นแบบบ้าๆหรือว่า ค่ะ อะไรเงี้ยคือพอโตมาก็รู้สึกว่า เราเหมาะกับคาแรคเตอร์ไหนผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ก็จะเลือกมาเอง เราไม่ต้องพยายามให้แบบอะไรเงี้ยคือวัตถุดิบอะก็คือนักแสดงมีอยู่เยอะมากครับ ค่ะ แล้วการที่เราเหมาะกับบทนั้นน่ะก็คือการที่เขาเลือกเราแล้วอะไรเงี้ย ค่ะ เราก็ไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้อย่างเต็มที่ แล้วก็งานด้านนี้พาผมไปเจออะไรเยอะมาก ก็อยากลองสิ่งใหม่ๆอะไรดู แล้วของยินนะคะ ก็เหมือนกันครับก็อยากแสดงไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดเอาฝันแล้วกันที่อยากเล่นผมอยากเล่นในเรื่องที่ทุกคนตั้งใจสร้างมัน เพื่อ ออก ให้กั มา บเรา ด้วยคุณค่า อืม อะไรอย่างเงี้ยครับคือเข้าใจว่าธุรกิจก็สำคัญ อืม แต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างมาฟิกเรื่องธุรกิจเกินไปแล้ว มันกลายเป็นว่าแต่ละฝ่ายบางทีมันทำงานไม่สุด อืม ผมอยากไปอยู่ในโปรเจกต์ที่ทุกคนตั้งใจสร้างด้วยแพชชั่นดีกว่า ค่ะ ครับ แต่อย่างนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วแหละเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะเกิดความรู้สึกแบบอยากจะไปเป็นนั่นเป็นนี่ไม่รู้นะพี่เป็นนักแสดงมา30 ปีไง ครับ เดี๋ยวมัน ผม จะมีเวลาที่เราจะเทิร์นไปถึงตรงนั้น แล้วพี่ก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะมีอะไรให้ทำให้สนุกได้อีกเยอะหนึ่งแหละถ้าไม่ได้เหนื่อยกับมันซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย ครับ รู้เพราะว่าทั้งคู่เป็นคนที่เห็นหาเงินได้ขนาดนี้มีงานขนาดเนี้ยก็ยังประหยัดการใช้จ่ายกันพอสมควรเลย อะไรทำให้ทั้งคู่ถึงยังอยากที่จะประหยัดหรือไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะคะกลัวอะไรหรือว่าเป็นเพราะอะไร ผมประหยัดไหมถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ชอบผมไม่ประหยัดเลยครับ อืม จริง ก็เต็มที่ ๆแต่คือผมอะชอบไม่เยอะ ผมจะชอบอย่างรถอย่างเงี้ยผมชอบมากอันนี้เป็นคือเรารู้อยู่แล้วว่า คือพอเราส่วนหนึ่งของร่างกายเราชอบลงทุน เราจะรู้อยู่ว่ารถเป็นอะไรที่ซื้อมาแล้วขาดทุน อืม 100%ยังไงก็ขาดทุน เพราะว่าต่อให้ซื้อมือสองมาเราไปขาย ไม่ใช่ว่าจะขายง่ายเหมือนอะไรเงี้ยคือเรารู้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นแพชชั่นเราด้วยที่เราทำให้เราอยากทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าประหยัดไหมก็ใช่แต่ถ้าเรื่องที่ชอบไม่ประหยัดเลยครับ อืม ใช่ ก็เต็มที่กับมันเหมือนกัน แต่ว่ามุมมองทำไมถึงประหยัดคือผมมันเริ่มต้นมาจากชีวิตติดลบพี่ ค่ะ แล้วเราอ่ะไม่อยากกลับไปเป็นจุดนั้นอีกแล้วมันกลายเป็นว่าทุกวันตื่นมามันเครียด อืม มันไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเราสร้างรากฐานให้มันห้ามกลับไปเป็นแบบนั้นอีกอะไรเงี้ย ค่ะ คิดซะว่าอาจจะมีโอกาสสัก 5% แล้วกัน อืม เพราะว่าในกรณีเงินบาทไม่มีค่าเลย อยู่ๆวันพรุ่งนี้ตุ้มอ่ะมีโอกาส ทุกอย่างมีโอกาสเพราะว่าโลก อืม ใช้คำว่า100% 0%ไม่มีทางครับมันทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมด อืม แต่ว่าเราทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้หนึ่งคือเราไม่ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วโดยพื้นฐาน อืม เพราะฉะนั้นก็นี่แหละฮะอาจจะเป็นที่ทำให้เราประหยัดก็ได้มั้งเพราะว่าตัวผมไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวไงมีครอบครัวอีกอะไร อื เงี้ย ม มีที่บ้านด้วย ค่ะ เกษียณกันหมดแล้ว ความตั้งใจเรานี่แหละ ก็เลย เราก็ห้ามล้มอะ อืม ประมาณเนี้ยคิดไว้แค่เนี้ย ค่ะ แล้วของวอล่ะคะ ของผมเนี่ยน่าจะมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยฮะ อืม คือน่าจะโดนพ่อแม่สอนมาว่าแบบให้ใช้เงินอย่างระมัดระวังให้คิดก่อนอะไรเงี้ยเวลาผมอยากได้อะไรพ่อจะไม่ซื้อให้ตอนนั้นเลย พ่อก็จะแบบให้รอก่อน รอไปก่อนว่า
อีก3 วันนะอยากได้อยู่ไหม ยังเลิกชอบ ยัง หรือ ยังเลิกชอบหรือยัง ใจจะขาด 5 วัน ะร อยาก เงี้ ได้อยู่ไหม ถ้าเกิดเลยแล้วเดี๋ยวลองซื้อให้ ค่ะ แล้วมาดูว่าจะใช้ได้ ได้สัก กี่ แค่ ค ไหน รั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่พ่อบอกไปเลยแบบ ก็เดี๋ยวก็เบื่ออะไรเงี้ย ค่ะ บางทีที่ของที่ไม่จำเป็น คือเหมือนครอบครัวผมสอนให้รู้จักคัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว ค่ะ แล้วเหมือนความต้องการเราเมื่อมันเล็กแล้วมันอาจจะหาความสุขแถวนั้นได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็แบบติดมาเลย ขนาดจะเริ่มช็อปอะไรต่างๆเสื้อผ้าตอนนี้ก็ ก็คิดใช่ ก็ ไหมอืม ตอนนี้ไม่ซื้ออะไรเลย หรอ จากที่แบบอยากลองซื้อดูดีกว่าก็ไม่ซื้อมันเหมือนมีความคิดเบียวๆเข้ามาในหัวว่า ผมจะสร้างคุณค่าด้วยตัวของผมเอง จะไม่ให้อุปกรณ์อะไรใด ๆ มาทำให้แบบตัวเองรู้สึกมีค่า มันต้องมาจากตัวผมมันต้องมาจากกิจกรรมที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างหยินเขายังไม่ชัดเจนว่าเขายังมีชอบอยู่หนึ่งอันคือรถใช่ไหมที่เขาหลงไหลกับมันอะไรอย่าง มี เงี้ย มีรถมีนาฬิกาอะไรอย่งเงี้ย นาฬิกาอะไรเงี้ย แต่ผม คุณจะไม่มีบ้างเลยเหรอเช่นแบบ มีคือ ไม่หลงไหลอะไรสักอย่างเลยเหรอ อย่างเช่น เออ ถ้าเกิดเป็น ที่ดินไง อะไรนะ อันนั้นเป็นการลงทุน ลง อ๋อ ไหลที่ดินมาก ถ้าเกิด รายนี้ ถ้าเกิดแบบลงทุน เออ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่คริปโตลงที่ดิน อ่า ทองคำคอนโดอะไรเงี้ยผมก็ซื้อหมดเพราะว่าเราศึกษามาแล้ว ค่ะ ในตอนนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งของคือถ้ามันเป็นสิ่งของที่ทำให้ผมรู้สึกมาพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเก่งขึ้นอย่างเช่น ผมตีเทนนิส อืม ผมก็จะเลือกไม้ที่มันดีที่สุด อ๋อโอเค ไม่เอาแบบมันถูกอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบดีๆเลยแบบตัวท็อปเลยให้เราทำให้เก่ง ค่ะ ให้ได้เลยให้มันส่งเสริมกิจกรรมที่เราทำเครื่องปั้นก็ต้องแบบดีที่สุด อ่า อะไรต่างๆ เคลือบอะไรผมลง ศึ ทุ ก น ษามาอย่างดี ใช่ลงทุนกับ อืม การที่จะทำยังไงก็ได้ให้กิจกรรมที่เราทำที่เราชอบมันพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคุณโตกว่าอายุกันมากเลยนะเนี่ย เท่าที่ฟังแล้วก็ดูเหมือนอย่างหยินเองก็ทำงานจนสามารถแก้ปัญหาเรื่องการเงินของที่บ้านได้เรียบร้อยวอยเองก็เช่นกัน ก็ไม่มีอะไรที่ดูต้องกังวลแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนเนี้ยแพชชั่นในการทำงานของทั้งคู่คือทำไปเพื่ออะไรคะ ผมก็ยังรู้สึกอยู่ว่าผมยังมีประโยชน์อยู่ อืม ยังมีประโยชน์ ยังมีสิ่งที่อยากทำอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า มันยังไม่จบ มันยังรู้สึกว่ายังทำอะไรได้อีก เยอะ ยังมีบางอย่างที่อยากทำ อยากจะแบบ ใช่ฮะ ลองต่อเนาะ ยังลองต่อได้อยู่ มแล้วหยินล่ะครับ ผมว่าก็มันเรายังรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เรายังท้าทายกับมันอยู่ด้วย คืองี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามานั่งโฟกัสจุดประสงค์เดียวคือคำว่าเงินอ่ะ ค่ะ คือน้าวันนี้ผมไปได้เลยนะ อืม ผมไม่ได้อยากรวยหลายร้อยล้านหรืออะไรแล้วออกคือผมค่อนข้างพอใจด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องเงินไง อืม เราระหว่างทางที่เราทำงานมาครับ คือแพชชั่นการแสดงก็ยังอยู่ที่เล่าไป เราก็ยังอยากมีบทบาทหรือว่าตัวงานที่เรายิ่งอยากมีโอกาสเข้าไปทำอยู่ด้วย บวกกับผู้คนระหว่างทางด้วยครับ ก็คือแฟนๆนี่แหละทุกตลอดเวลาหลายปีที่ทำงานมาเนี้ยเราจะเจอแฟนคลับที่เห็นหน้าบ่อยๆอยู่ตั้งแต่ปีต้นๆจนถึงตอนเนี้ยเขาไม่ไปไหนอะ ก็ยังอยู่กับเรา ผมรู้สึกว่าผมทิ้งเขาไม่ลงอ่ะ มันถ้าว่าตรงๆอ่ะผมไม่ได้อยากดังขึ้น ไม่ได้อยากมีชื่อเสียงมากขึ้นเพื่อให้คนใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าณวันเนี้ยคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นๆเขายังหาเวลาว่าง มาซัพพอร์ต มาหาเราได้ มจอเรา ในงานต่างๆทั้งที่เขาเองก็ทำงาน ค่ะ หรืออะไรเงี้ยแล้วยังเจออยู่ตลอดอะผมว่าผมออกไปไม่ลงอ่ะ ค่ะ เพราะว่าเขายังไม่เบื่อเราเลยอะแล้วหมายความว่าวันหนึ่งที่เราพอใจแล้วเราจะเดินออกไปง่าย ๆ มันก็ไม่ใช่ มันอาจจะต้องหาค่ากลางกัน ค่ะ ให้พอใจกันทุกฝ่ายแล้วถึงเวลานั้นจริงๆผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นเวลาของเราเอง ในตอนเนี้ยทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นเสาหลักของที่บ้านใช่ไหมคะ ผมอาจจะใช่ครับ เนาะแล้วเรามีหลักคิดยังไงที่ทำให้เสาหลักอย่างเราอ่ะยังมีความมั่นคงต่อไปซัพพอร์ตครอบครัวต่อไปได้นานๆมีหลักคิดในการทำงานหรือใช้ชีวิตตรงนี้ยังไงคะ ก็
ประหยัดมันก็อยู่ในหลักคิดแหละครับ อันเนี้ยมันอยู่แล้วแล้วก็ในระหว่างทางครับเรามีเงินเท่านี้เราทำไงให้เงินเราโตไปเรื่อยๆพร้อมกับอนาคตได้อีกหรือว่าเราทำงานอะไรที่ เราก็ต้องมีแผน A แผน B อะครับแบบแสดงอาจจะเป็นหลัก แต่ว่าในระหว่างทางเราก็ว่างที่จะทำอย่างอื่นได้ด้วยเนี่ยเราดูลงทุนได้ เราทำธุรกิจอะไรเพิ่มได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาเสริมมันอย่างเงี้ยสมมติว่านักแสดงจบสมมติวันหนึงเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ้าวถ้าเกิดไม่คิดแผนสำรองไหมก็ตายอะไรก็มันก็ต้องคิดไว้หลายๆช้อยนะครับแล้วก็ในครอบครัวผมที่ว่างทุกคนก็ต่างช่วยกันซัพพอร์ตอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คุยกันในทุกๆเรื่องตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่บ้านผมทุกคนก็เสาหลักนะก็ทุกคนก็ช่วยกันดูแลกันนั่นแหละเป็นเสาคนละต้นของที่บ้านแค่ทำไงก็ได้ให้เราไม่กลับไปเป็น 5% นั้นแล้วกันที่มันจะล้มอะไรก็คิดแค่นี้ค่ะแล้วของวอเป็นไงครับคือมองหา passive income แล้วครับว่าเราจะทำยังไงให้ของที่เงินที่เราหามาได้กลายเป็นทำงานให้เราแทนในวันที่เราอาจจะไม่ต้องสนเรื่องการหาเงินแล้วไปสนกับการทำอะไรที่เราอยากทำแล้วก็แบบส่งผลดีต่อตัวเองกับคนอื่นอะไรเงี้ยที่ยังทำงานตรงนี้อยู่ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัวด้วยเห็นแม่กับพ่อยิ้มมีความสุขที่แบบว่าอุ้ยอยู่บนเวทีโอ้พ่อผมแบบอัดคลิปถ่ายคลิปไว้แล้วก็โอ้เปิดดูทุกวันเลยแทบทุกวันเลยช่วงนั้นใช่แบบยิ้มกันอยู่2คนดูกันอยู่2คนอะไรเงี้ยเวลาลูกออกรายการรู้สึกว่าถ้าเกิดที่บ้านแบบมีความสุขแฮปปี้แล้วก็ทุกคนแบบพ่อแม่ผมก็มาอยู่กรุงเทพแล้วตอนแรกอยู่ต่างจังหวัดทำงานอันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ทำงานอยู่ร้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่กับพี่กับน้องเลยก็ทำงานอยู่กรุงเทพก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเสาที่มีหน้าที่ของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ทำงานแล้วเขาก็มาซัพพอร์ตเราแบบเขาก็จะทำยังไงก็ได้ให้ผมแบบได้นอนเยอะที่สุดได้นอนอีก15 นาทีอีกครึ่งชั่วโมงก็ยังดีโดยการแบบทำกาแฟตอนเช้าให้น่ารักมากเลยทำอาหารเตรียมไว้ให้บางทีไม่ได้กินข้าวอย่างน้อยได้ถือกาแฟขึ้นรถกลับไปน่ารักมากใช่ก็แบบซัพพอร์ตทุกอย่างเลยครับก็เลยมันเลยทำให้เรามีแรงทำงานด้วยครับงั้นตอนนี้ทำงานมา6 ปีเนาะแล้วก็ทำแทบทุกวันด้วยอ่ะเหนื่อยอ่ะพี่ว่านะมันต้องเหนื่อยแน่ๆมีวิธีหรือตัวช่วยอะไรในการหายเหนื่อยของทั้งคู่บ้างค่ะวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ ช่วงก่อนหน้านี้ครับโอ้โหทุกวันที่ทุกวันจริงๆทุกวันจนเบิร์นอ่ะหันไปมองผู้จัดการว่าไม่ให้ผมหยุดเลยเหรออย่างงี้บ้างไหมก็มีครับจนช่วงที่มีเราตกลงคุยกันเนี่ยแหละที่ผมเล่าให้ฟังว่าบางทีเราจะมีช่วงเวลาที่เราต้องมานั่งประชุมกันเหมือนประชุมงานแหละแล้วโอเคตอนนี้เรารู้สึกว่าเราทำงานหนักไปนะเรายังไงดีจนกลายเป็นว่าก็เริ่มบาลานซ์มันได้ครับที่บอกว่าเราทำงานวันนี้เราจะมีวันที่ได้เตะบอลร่วมกันเราชอบเตะบอลเราก็ได้ไปทำกิจกรรมที่เราชอบด้วยทำเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาทำงานเริ่มหาตรงกลางมากขึ้นนะว่ามันเริ่มที่จะทรงๆแล้วเป็นกลางของทุกคนเลยครับมันก็เลยแฮปปี้บ้างเศร้าบ้างหลายๆกันไปครับแล้วก็มีแอคทิวิตี้อื่นๆครับที่บางทีอาจจะไม่ทำด้วยกันบางทีเราอาจจะทำกับเพื่อนกลุ่มอื่นแต่บางทีเราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแล้วก็หรือบางวันก็แอบล็อกล่วงหน้าในตารางอะไรเงี้ยไม่ว่างจะไปเที่ยวต่างจังหวัดล็อกตัวเองไว้เลยล็อกไว้เลยไม่ให้ใครมายุ่งใช่แล้วเห็นบอกว่าชอบรถเคยมีแบบเหมือนพี่นายณภัทรก็ต้องนั่งรถเป็นกลุ่มแล้วก็ขับรถไปตามจังหวัดต่างๆเคยทำแบบนั้นบ้างไหมผมอินโทรเวิร์ตมากเลยครับผมชอบแล้วผมอยู่คนเดียวแล้วผมเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเลยคือขับไปเองคนเดียวอย่างเงี้ยคนเดียวครับแล้วแต่ว่าตอนนี้ขายไปแล้วมันก็วนกลับมาที่ความขี้ประหยัดของเราอ่ะรู้สึกมีปุ๊บรถซีอย่างนี้จ่ายภาษีแพงแล้วเกินประกันแพงมากอะไรเงี้ยถ้าเกิดทิ้งไว้มูลค่าตกอีกขายทิ้งแล้วกันไม่เอาแล้วเราชอบมันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมมีปุ๊บผมก็ไปชอบรุ่นอื่นแล้วอะขายแล้วกัน
โอ้ยอันนี้แบงก์และการลงทุนต่างๆ ต้องมาติดต่อเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือแบบว่า คือเป็นเด็กที่ทุกแบบเลยอ่ะหมายถึงว่าละเอียดมากคือบางคนวัยนี้น่าจะยังจอยกับความสนุกแล้วก็สีสันรอบตัวตามวัยแต่แปลกมากคือแบบ ยับยั้งตัวเองได้อ่ะ ใช่ครับมันหลายปัจจัยอ่ะคืออย่างอันนี้ที่ตัดสินใจขายไปด้วยคือปีที่แล้วเราทำซีรีส์ อ่า แล้วเราอ่ะลงเงินกันเอง ค่ะ แล้วทุนไม่ใช่น้อยๆอะครับ ผมก็มองใน worst case อ่ะอ้าวสมมุติว่าแย่มากเลย เจ๊งยั เจ๊ บ งขึ้นมาทำไง แล้วไอ้นี่มันเป็นก้อนภาระผมมากๆเลย อ๋อ ทิ้งมันก่อนแล้วกันเดี๋ยว ค่ะ ดีค่อยเอาใหม่ ชอบจริงๆ ค่อยเอาใหม่ เดี๋ยวให้มาใหม่อ๋อแล้วของวอลล่ะครับ ผมก็คิดแต่ว่าถ้าผมลงมือทำอะไรไปแล้วอ่ะมันต้องได้อะไรกลับมา อืม สักต้องได้อะไรกลับมาแบบให้คุ้มอะ อืม อย่างเช่น ถ้าเกิดต้องซ้อมคอนเสิร์ตอะไรหนักๆอย่างน้อยผมต้อง อย่างน้อยก็ถือเป็นการฝึก ให้เราได้เล่นเครื่องดนตรี อันนั้นให้มันเก่งขึ้นอะไรเงี้ย อืม ผมรู้สึกว่าผมจะหาประโยชน์จากการทำงานที่เรารู้สึกว่า มันเหนื่อยมากๆเลยอะหาว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น แล้วมันจะทำให้เราแบบ รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้ประโยชน์ ซึ่งการได้ประโยชน์ตรงนั้นก็ถือเป็นวิธีเป็นความสุขของเราอีกอย่าง ใช่ หนึ่งถูกไหม มันเหมือน อืม เปลี่ยนความคิด ปรับ ว่า mindset เหรอ ดีจัง อยู่ที่ เลย mindset อะ เออ อย่างนี้ซ้อมจนไม่ไหวแล้วตื่นมาซ้อม อย่างน้อยผมต้องร้องเสียงสูงได้จบคอนเสิร์ตเนี่ยผมต้องร้องเสียงให้สูงกว่าเดิมได้คีย์หนึ่ง หรือไม่ก็อย่างน้อยคอนเสิร์ตก่อน ต้องเล่นพิณโอ้โหไม่เคยเล่นพิณ พินยากมากถามจริงคุณเล่นพินเหรอ ได้ไม่เคยเล่นมา ใครเป็ ก่อน นคนเลือกอุปกรณ์ให้คุณเนี่ย ทีมงาน เหรอ อย่างน้อย ผมต้องเล่นให้มันได้อะไรเงี้ย ค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้สกิลหนึ่งกลับมา อืม เอาไปงานแบบทีไปเจอแฟนๆเลย อืม อย่างน้อยคุณต้องมีความสุขนะ มาเจอผมอย่างน้อยผมก็ต้องทำให้ได้อะไรกลับไปสักอย่างอะไร ค่ะ เงี้ยเราพอคิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า อย่างน้อยจริง ๆ เราไม่ได้ทำอะไรเสียเปล่าอย่างน้อยมันได้อะไรกลับมา ระหว่างทางที่ใช้ชีวิต ใช่ เนาะมันก็ยังได้ความสุขกลับมา อีกอย่างหนึ่งพี่เชื่อว่าน่าจะเป็นความสุขของคุณคือการเลี้ยงหมาป่ะคะคุณมีลูกของคุณกันใช่ไหมเล่าให้หน่อยพี่สนใจเรื่องนี้มาก อื้อหือ ยินเลี้ยง ชิบะครับ ชิบะทำไมเลือกชิบะ ผมไถครับ แล้วไปเจอชิบะยิ้ม แบบในมันจะมีตามโซเชียลอะครับ ค่ะ แบบว่าสัดส่วนมากแล้วกันเราถ่ายไป 80% 90%จะเจอแบบเป็นมีมเขายิ้มอะไรเงี้ยแบบเขาจะทำหน้าแบบอะไรเงี้ยอุ้ยทำไมหมายิ้มได้มันดูสั่งได้ด้วยอะไรเงี้ยผมแบบเฮ้ยขนาดไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ดูเท่ไปด้วยมันก็มีกึ่งหมาป่า อ่า แบบกึ่งประมาณนั้นผมรู้สึกว่าโอเค อันนี้แล้วกันน่าจะตอบโจทย์ แต่ซีเคร็ตมากเลยครับชิบะผม เป็นไงคะ ไม่ยิ้มไม่อะไรไม่เอา ห อะ น้า ไร ซึน ซึ ใช่ไหม ซึนจนแบบ เออ สุดยอดครับ แล้วของวอคะทำไมถึงเลือกเลี้ยงบอร์เดอร์คอลลี่ ก็มีบ้านก่อน แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีบ้านแล้วมีหมาดีกว่าอยากเลี้ยงหมา ก็เลยเห็นพันธุ์หนึ่งคือดูมาตั้งนานแล้ว คือดูเขาต้อนแกะ ดูเขาแบบฝึกเป็นหมาพันธุ์ที่แบบว่าได้แชมป์ในการแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้เป็นหมาที่ฉลาดมากๆเลย อยากลองเอามาเลี้ยงดูว่าจะฝึกอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ชอบท้าทายระบบอยู่แล้ว อยาก อยากเลี้ยง รู้ว่า ที่ ขี มัน ดจำกัด ยากๆ คือเท่าไหร่ เอออ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเอามาแล้วเป็นไงคะไปซื้อฟาร์มที่ไหนมา ใช่ ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ ต่างจังหวัดครับ นครสวรรค์ อ่าไปรับมาเองเลยหรือ ไปรับมาเองไปดูก่อนครับ ไปเลื คือ อกก่อน ตอนแรกเขายังไม่หย่านม ค่ะ ใช่ก็ไปดูก่อนก็โอ้โหเยอะแยะอะไรเป็นลู ห ก ลายตัว เป็นหลายตัวเลยครับ อืม แล้วก็ไปสะดุดตัวหนึ่งที่แบบทุกตัวเนี่ยเข้ามาหามาเล่นกับผมหมดเลยเล็กตัวหนึงเนี่ยกินดินอยู่ตรงนั้น อืม ไม่สนใจอะไรเลย ค่ะ ผมรู้สึกว่า อุ้ยดูเป็นตัวของตัวเองดีอะ อ่า ก็เลยแบบไปหยิบมาแล้วก็เลือกตัวนั้น โอ้ แล้วแบบว่าอีก2 เดือนเราก็ค่อยมาเจอกันตอนหย่านมเลย ค่ะ ก็คือมารับเขากลับมา ไปรับเขากลับมา อยากให้หยินและวอมองภาพตัวเองในอนาคตไว้ยังไงบ้างคะในตอนนี้ คืออยากเห็นตัวเองสำเร็จอะไรอีก อยากมีความสุขครับพี่ อยากมีความสุข มีความสุขแล้วก็สุขภาพดี
ไปพร้อมๆกัน ค่ะ ผมว่าจริง ๆ ชีวิตแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับ เราต่อให้ถ้าเกิดเรามาโฟกัสว่าเราอยากสำเร็จเรื่องงานไปเรื่อยๆเราก็ไม่พอใจมันอยู่ดี ค่ะ เราก็อยากจะเก่งขึ้นไปในอีกแบบอยากจะท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วอะครับ เพราะฉะนั้นผมมองภาพตัวเองขอให้ทุกๆวันมีความสุขไม่เครียดแล้วก็แข็งแรง อืม เลยอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าไม่แข็งแรงอะอยู่ๆป่วยเป็นโรคร้ายแรงแล้วกันโหจบแล้วทุกวันเครียดหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ค่ะ สองสิ่งเนี้ย ต้องไปด้วยกัน ข นะ อแล้วกันขอให้อนาคตเป็นยังไง ค่ะ แล้วของวอล่ะครับ ของผมเนี่ยมีอาจจะมีเป้าแบบเพ้อๆหลายอย่างมากเลยครับ ค่ะ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ซึ่งผมรู้ตัวเลยว่าผมทำไม่ได้หมดแน่นอน ก็ฝันไปก่อน มีอะไรให้ทำตอนนี้ก็ทำให้เต็มที่ไปก่อน ค่ะ อย่างเช่นแบบด้านกีฬาก็ใส่ไปเลย อืม ศิลปะ ปั้นหม้ออยากมีงานนิทรรศการเซรามิก อืม ทุกอย่างอยากจะไปเป็นนักโบราณคดีไปขุดกระดูกไดโนเสาร์ก็ อยาก มี จะทำเออ ก็มีใน เออ ในความคิดที่แบบ ค่ะ สักวันหนึ่งอยากจะเป็นอะไรเงี้ยครับ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบในมองอะไรที่ชัดเจนที่สุดที่ไม่ใช่ความฝันเลื่อนลอย ค่ะ แบบนั้นนะครับ ก็ยังอยากมีสุขภาพ เป็นคนที่สุขภาพดีอยู่ ในอนาคตไม่ว่าจะเป็น20 ปี30 ปีก็อยากจะเป็นคนแก่ที่มีสุขภาพดีครับเพราะว่าร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันจะพาเราไปทำตามความฝันเลื่อนลอยพวกเนี้ยให้มันสำเร็จบางอันเนี่ยอย่างน้อยก็1-2 อัน ถ้าเรามีร่างกายที่ดีมันพาเราไปได้ พา ค เรา รับ ไปได้ หลักๆเลยคือ ค ร่าง นเรา กาย ก็ต้องการแค่นั้นแหละ นั่น ผม แหละ ว่า ใช่ สมมุติว่ามีเงินให้พรุ่งนี้1,000 ล้าน แต่พรุ่งนี้ตายเราเลือกอะไรอะเราก็ไม่เอาอยู่ดี ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่า สำคัญสุด ชีวิตเราทั้งงานแค่นี้แหละ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าทั้งคู่เพิ่งเริ่มงานพี่ว่าก็แค่ 6-7 ปีเองถือว่าเป็นเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำแล้วก็เส้นทางในวงการนี้ยังอีกยาวที่จะให้คุณสองคนได้ทำอะไรอีกเยอะแยะเลย พี่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ดีใจมากๆที่วงการเรามีนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีจิตใจ แล้วก็มุมมองที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆด้วย ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาเป็นแขกให้รายการทีแล้วพบกันใหม่นะหลังมาอีกนะคะ ขอบคุณมากครับ